สวัสดีครับวันนี้เรามาเริ่มด้วยคำถามกันทุกคนเคยเป็นไหมครับนอนพลิกไปพลิกมาทั้งคืนเนี่ยก็ไม่หลับสักทีหรือหลับไปแล้วก็ตื่นกลางดึกตื่นมาตอนเช้าก็รู้สึกไม่สดชื่นผมเคยเป็นอย่างนั้นครับจนกระทั่งผมมาเจอตัวนี้นี่ Banana Sense บอกก่อนนะว่าคลิปเนี้ยผมไม่มีสปอนเซอร์เป็นการรีวิวแบบซื้อเองใช้เองตลอด1ปีกว่าๆครับที่ใช้ตัวนี้มาวันนี้มั่นใจครับก็เลยว่าจะมารีวิวแบบเรียวๆเลยนะว่าในช่วง1ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยมันช่วยผมให้หลับง่ายขึ้นหลับสนิทขึ้นจริงหรือว่าคิดไปเองต้องเล่าก่อนว่าแต่ก่อนนะครับผมเป็นคนคิดเยอะก่อนนอนคิดโน่นคิดนี่มันเหมือนสมองเนี่ยไม่ปิดสวิตช์สักทีกว่าจะนอนได้เนี่ยก็ใช้เวลานานเลยแถมหลับไปแล้วบางทีตีสองตีสามก็มีสะดุ้งตื่นอีกพอตื่นมาก็นอนไม่หลับตอนที่มีคนแนะนำให้รู้จักเจ้าตัวนี้นะครับก็ลังเลอยู่เหมือนกันตอนแรกนะแต่พอคิดไปคิดมาเนี่ยถ้ามันช่วยได้เราไม่ต้องพึ่งยาและทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นก็น่าเสี่ยงไหมเลยลองกดมาใช้ดูครับวิธีใช้ของผมก็โคตรง่ายเลยครับแค่กดปุ่มเปิดตรงนี้ตั้งไว้ข้างเตียงประมาณ1ช่วงแขนนะครับจากนั้นเจ้าเครื่องเนี้ยก็จะปล่อยคลื่นเสียงออกมามันไม่ใช่เสียงดนตรีธรรมชาติแบบที่เราเจอในสปานะครับแต่เป็นคลื่นเสียงที่ช่วยปรับคลื่นสมองเราให้ผ่อนคลายเดี๋ยวเรามาฟังกันครับกดเปิดตรงนี้เนาะ Welcome to Banana Sense. เสียงจะเป็นแบบนี้ครับ Ready. ได้ยินไหมคืนแรกๆที่ใช้นะครับบอกตรงๆว่ายังไม่ชินแอบรำคาญเสียงนิดหน่อยส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าผมปรับเสียงดังเกินไปจริงๆแล้วเนี่ยให้เสียงมันแค่ระดับแค่พอได้ยินก็พอไม่ต้องดังมากจากนั้นนะครับพอคืนที่2 3 4เนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นความรู้สึกมันเหมือนสมองเราโดนดึงให้ดิ่งลงไปแบบนิ่งๆแล้วก็หลับไปเลยพอรู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้วและหลังจากที่ใช้มา1 ปีเต็มนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปชัดเจนที่สุดเลยก็คือเวลาในการเข้าสู่การนอนมันสั้นลงมากเลยนะครับจากที่ใช้ประมาณเป็นชั่วโมงแหละกว่าจะนอนได้ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 15-20 นาทีก็วูบแล้วครับและสิ่งที่ชอบที่สุดนะครับก็คือมันช่วยให้เราหลับสนิทขึ้นอาการตื่นกลางดึกแทบไม่มีเลยตื่นมาตอนเช้าแล้วรู้สึกว่าหัวโล่งไม่เพลียเหมือนเมื่อก่อนด้วยผมลืมบอกไปแล้ว Banana Sense นะครับเขามีโหมดอื่นด้วยนะไม่ใช่แค่ Sleep อย่างเดียวนี่ก็จะมีโหมดโฟกัสใช้ตอนทำงานหรือตอนอ่านหนังสือโหมด Relax ใช้ตอนผ่อนคลายแล้วก็โหมด Feel Good แต่โดยส่วนตัวผมนะโหมดที่คุ้มค่าเงินและใช้ทุกวันก็โหมด Sleep นี่แหละครับส่วนข้อสังเกตที่อยากจะบอกตรงๆนะครับคือเสียงของเครื่องเนี่ยจะมีความเฉพาะตัวมากๆบางคนอาจจะไม่ชอบในช่วงแรกและเรื่องแบตเตอรี่ใช้งานต่อเนื่องได้24ชั่วโมงครับสแตนด์บายได้48ชั่วโมงถ้ากลัวแบตเตอรี่จะหมดอาจจะทำแบบผมก็ได้นะคือเสียบชาร์จตอนนอนไว้เลยไหนๆข้างหัวนอนเราก็มีปลั๊กอยู่แล้วเนาะก็ใช้ USB-C เสียบไว้แล้วก็เปิดเครื่องเลยรอปิดตอนเช้าทีเดียวจะได้ไม่กังวลว่าเครื่องจะดับกลางดึกสรุปสั้นๆนะครับสำหรับผม Banana Sense 1 ปีที่ใช้งานมาเป็นไอเทมที่คุ้มค่ามากๆช่วยกู้ระบบการนอนให้กลับมาเป็นปกติใครที่มีปัญหาการนอนยากการนอนไม่สนิทนะครับและมีงบสู้ไหวแนะนำให้ลองชีวิตที่ดีเพราะการนอนที่ดีมีอยู่จริงใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยก็ดีนะครับและถ้าใครใช้แล้วเนี่ยมีคำถามมีข้อเสนอแนะหรืออยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่าใช้แล้วเป็นยังไงโพสต์บอกได้เลยที่ช่องคอมเมนต์นะครับส่วนใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ใต้คลิปนะครับแล้วเราเจอกันคลิปต่อไปครับฝันดีนะครับทุกคนบ๊ายบาย